นายสำริดทานทรัพย์ สสชัยภูมิพรรคพลังประชารัฐขอเป็นตัวแทนพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยและคนไทยขอบคุณนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมที่ในปีที่ผ่านมาได้อนุมัติงบประมาณช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อย 6,500 ล้านบาทซึ่งเป็นวงเงินเดียวกับปีก่อนหน้านี้และได้ประสานครม.อนุมัติอีก 3,500 ล้านบาทเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรชาวไร่อ้อยที่ตัดอ้อยสดเข้าโรงงานเป็นการบูรณาการแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 จึงอยากฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อการแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน